มีอยู่2 กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่1 350,000นี่เลือกตั้งไม่ได้ลงการเมืองไม่ได้เด็ดขาดนะครับส่วนกลุ่มที่2เป็นลูกที่เกิดขึ้นจากคนกลุ่มที่1อันนั้นถือว่าได้สัญชาติโดยกำเนิดก็มีสิทธิ์แต่ว่ากว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่อายุ18 ปีอนาคตก็อีก18 ปีข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าในขณะนั้นการเมืองจะเป็นแบบไหนพรรคการเมืองใดนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างชัดเจนครับนอกจากนี้ท่านผู้ฟังครับมีคนถามเยอะเหลือเกินครับว่ากลุ่มเทาทั้งหลายแหล่ที่ละไม้คล้ายจะดำเนี่ยนะครับผมไม่พูดประเทศก็แล้วกันสามารถขอสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่ได้นะครับคนละเรื่องกัน